โย่แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งในฝั่งนี้ ฟุตบอลโลกก็วิจารณ์กันไปแล้วถ้าไม่เป็นลมไม่หกล้มอะไรเองนี่ก็คือสเปนเนี่ยจะถูกความเก่าของเมสซี่และทำให้อาร์เจนตินาได้แชมป์โลกติดต่อกัน2 สมัย ส่วนสเปนจะชนะได้ลีกเรื่องเดียวเองอะครับ ปิดเมสซี่ให้ได้เอาคนหนึ่งเนี่ยตามประกบเมสซี่ตลอดเกมไม่ให้เขาเล่นแล้วก็จบอะครับตัดเมสซี่ออกจากเกมได้ทุกอย่างก็จบแต่ว่าเทคนิคสมัยใหม่จะทำกันอย่างนั้นหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่เลยนะที่จะตามประกบนักเตะเทพระดับเนี้ยคือคนนั้นต้องมีความเร็วสูงมากเลยอะมีความเร็วสูงมีความคล่องตัวสูงแล้วก็ต้องอ่านเกมได้ดีเพราะว่าเมสซี่เนี่ยเขาไม่ใช่แบบไก่กาอาราเล่ที่จะให้ใครมาประกบติดกันง่ายๆมาเสร็จแล้วก็มาถึงอะไรนะวอลเลย์ไทยตอนนี้ทีมสาวไทยนอกจากแข่ง BL จบแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีไอซีวีลีกอยู่ตอนนี้มันมีซีวีลีกผู้ชายอยู่ซึ่งทีมไทยได้เข้ารอบไปแล้วถ้าจำไม่ผิดจะเจอกับเขมรน่าจะเป็นพรุ่งนี้มั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะต้องเจอเขมรเข้ารอบไปเจอเขมรกันเขมรก็อวดควรเลยว่าจะเลิกเล่นดีไหมเพราะถ้าเล่นต่อแล้วถ้าแพ้เยอะๆเนี่ยมันจะโดนล้อและอายจนยันลูกบวชอายยันลูกบวชเลยนะครับไม่ใช่อายธรรมดาใช่ไหมส่วนทีมหญิงรู้สึกว่าจะเริ่มเล่นอีกทีก็31ผมเสียบได้ไหมเนี่ยทำไมมุมกล้องไม่ได้วะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งขออนุญาตใช่ไหมได้ไหมโอเคดีขึ้นมาเราเริ่มต้นใหม่หมดเลยเราแซะใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อจะเอาขี้หูเนี่ยมันออกมาขี้หูแผ่นด้วยตอนนี้เราจะเสียบยังไงทำไมมันแน่นอย่างนี้เนี่ยใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเอาซ่อมเข้าไปเสียบเลยนะเธอมุมทำไมมันไม่ได้เนี่ยแสงก็ไม่เห็นนะโอเคดีขึ้นแล้วแสงเห็นมุมได้เสียบเข้าไปตอนนี้โอ้โหทวนเข็มนาฬิกาดีกว่าครับทวนเข็มนาฬิกาน่าจะแน่นกว่าเครื่องบินก็ดินมาพอดีเลยครับเจ็บนิดนึงนะเฮียแน่นมากเลยเฮียเจ็บนิดนึงทนหน่อยโอเคจบหลุดแล้วครับโอ้โหขาดตอนปะเนี่ยไม่รู้ขาดตอนป่ะแต่ว่าขนหูเยอะมากเลยน่าจะขาดตอนข้างในป่ะเดี๋ยวขอดูข้างในหน่อยสิไหนเฮียเอียงไปหน่อยนึงขาดตอนข้างในไหมมีนิดนึงอยู่ข้างในใช่ไหมตรงนี้มุมเนี้ยหลุดอยู่ข้างในงานใหญ่แล้วครับงานใหญ่ไม่พองานงอกด้วยซ้ำเดี๋ยวผมขอมุมนี้มุมต่ำลงมามองเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นขี้หูไหมขี้หูอยู่ด้านในเนี่ยครับเนี่ยผมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยครับหมุนก็หลุด2 เที่ยวขาดตอน2 เที่ยวเลยครับเดี๋ยวเราจะใช้เวลาคีบกันซีวีลีกนี่จะแบ่งเป็น2 อาทิตย์นะครับอาทิตย์แรกเนี่ย
จะไปแข่งที่เวียดนามก่อนแข่ง3 วันรวดเลย3-1-1-2เนี่ย3-1เจอฟิลิปปินส์วันที่2เจอวันที่1เจออินโดวันที่3เนี่ยเจออะไรนะเวียดนามดูครับขี้หูที่มันเหลือค้างอยู่ใหญ่มากเลยเนี่ยเฮียที่มันเจ็บอ่ะเสร็จแล้วก็จะกลับมาเล่นบ้านเราอีกครั้งรู้สึกว่าจะในวันที่7หรือไงเนี่ย7-8-9ก็แบบเดิมเลยครับอินโดฟิลิปปินส์แล้วก็ตัวเวียดนามซึ่งก็คือจะเอาว่าใครชนะที่สุดนับแต้มปุ๊บแล้วก็ได้แชมป์ไปเลยปีที่แล้วนี่รู้สึกว่าเราไม่ได้แชมป์นะเพราะว่าตอนนั้นเวียดนามเขามีเจ้าหำเย็นนะครับอยู่ในทีมที่คนไทยเรียกตู้เย็นนะครับผมเรียกไอ้หำเย็นไอ้หำโหดนี่ตบเหมือนโกรธใครมาจริงๆครับแล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้สาธารณสุขของไอ้เวียดนามเนี่ยพวกวงการแพทย์เนี่ยมันดูไม่ออกหรอว่าผู้หญิงผู้ชายแล้วต้องการจะชนะจนลืมความแบบแม่มันไม่กลัวอายไม่กลัวขายหน้ากันเลยแบบต้องการชนะโดยไม่เลือกวิธีการและวิธีแบบเนี้ยมันไม่ถูกครับแบบไร้สาระมาก ไม่เลือกวิธีการนี้แบบแย่เลยโอเคตอนนี้ดูเหมือนเศษขี้หูน้อยๆข้างในเนี่ยเอาเขียวมาแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะทำการซับน้ำยานะครับบางคนก็บอกให้ทำเสียงจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กดังหน่อยก็บางหูก็ทำได้ครับบางหูก็ทำไม่ได้เดี๋ยวผมลองพยายามก่อนโอเคเท่านี้แล้วกันครับน่าจะสะอาดเอี่ยมแล้วไขมันก็ละลายมาแล้วครับเห็นไหมเป็นสีเหลืองเลยนะครับไขมันที่เป็นเศษอยู่ในขอบแก้วหูแล้วก็ขอบทั้งหมดเลยเราก็เอาออกมาให้มันละลายกันสุดใช่ไหมโอเคก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะกับเสียงจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กแบบนี้แล้วก็พยายามทำเสียง2บางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้ก็แล้วแต่อารมณ์ช่างจริงๆเลยอ่ะ ก็ช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเน้นไปที่สุขภาพดีมีความสุขก่อนนะครับไม่ว่าเราจะเจอปัญหาในชีวิตยังไงเรื่องเงินเรื่องการงานเรื่องญาติพี่น้องอะไรไม่สำคัญเท่ากับสุขภาพเราดีแล้วเรามีความสุขเพราะถึงจะมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องการงานเรื่องญาติพี่น้องแต่ถ้าเราป่วยไปเนี่ยมันแบบโลกมันไม่ใช่อย่างที่เราต้องการนะครับตอนคนอื่นเจ็บป่วยเราก็ไม่รู้หรอกจนเราเจ็บป่วยเองเราถึงรู้ว่ามันสำคัญขนาดไหนการพักผ่อนการดูแลสุขภาพการทำจิตใจให้มันสงบอยู่แบบพอดีอะครับนึกออกไหมครับกินให้พอดีหลับให้พอดีใช่ไหมออกกำลังกายบ้างทำงานหนักและหาเงินมาเพื่อดูแลเยียวยาร่างกายที่เจ็บป่วยก็ไม่คุ้มอะครับฉะนั้นเนี่ยพอถึงได้วัยหนึ่งเนี่ย
ขอให้รู้สึกไว้เลยว่าสุขภาพมันสำคัญที่สุดนะสุขภาพเองเนี่ยเราอยู่ๆปุ๊บเนี่ยเราจะเดินเอาเงินเอาทรัพย์สินเนี่ยไปแลกมาไม่ได้นะครับมันต้องเกิดจากการดูแลในระยะยาวซึ่งมันจะส่งผลต่อบั้นปลายในชีวิตแต่ไม่ได้หมายความว่าพอถึงจุดหนึ่งร่างกายเราอ่อนแอเราจะไม่สามารถกลับมามีร่างกายที่แข็งแรงได้นะเราสามารถฟื้นฟูกล้ามเนื้อเราต่างๆเนี่ยค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปคืออย่างตอนเนี้ยอย่างที่ผมนั่งคุยกับเราได้คุยกับเฮียอ้าเนี่ยนะครับเฮียอ้าก็ให้ความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพเพราะตอนนี้เฮียอ้าเนี่ยบังเอิญเป็นคนชอบกินมันเสร็จแล้วมันก็เหมือนไม่มีอะไรเพราะว่าเหล้าก็ไม่กินบุหรี่ก็ไม่ได้สูบแล้วร่างกายก็ออกกำลังกายสมองก็ทำงานปกติไม่เป็นอัลไซเมอร์อะไรแต่ใครจะไปรู้ว่าอยู่พฤติกรรมการกินของเฮียอ้านี่คือชอบกินมันเนี่ยมันจะส่งผลต่อถุงน้ำดีกลายเป็นว่าไอ้ไขมันตัวนี้ถุงน้ำดีต้องไปทำงานหนักร่วมกับตับเสร็จแล้วระหว่างท่อของถุงน้ำดีก็ดันมีนิ่วก็ต้องส่งไปสลายนิ่วไปสลายอะไรโอ้โหกว่าจะออกโรงพยาบาลมาได้เกือบร่วม2 เดือนนะเมื่อก่อนขี่รถมาคนเดียวเดินเหินแบบหนุ่มเท่เลยสำหรับคนอายุ80ตอนนี้ต้องค่อยๆเดินทีละก้าวกินข้าวก็ทีละคำก็ต้องกลับมาฟื้นฟูใหม่ครับแต่ก็โชคดีที่ว่าคือถ้าตัวเราเองรู้ตัวเราเองแล้วไม่ดื้อเนี่ยนะดีที่สุดเลยครับบางคนเนี่ยร่างกายไม่ไหวแต่ใจสู้เนี่ยอันนี้ไม่ถูกนะครับนั้นควรจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีที่สุดก็คือตอนนี้คือการพักผ่อนและระหว่างพักผ่อนนั่งนอนแล้วก็ยกขายกกล้ามเนื้อให้มันได้ทำงานนะครับคือลดแรงกระแทกไม่ต้องไปยืนตรงแต่ว่าเราสามารถเสริมสร้างกล้ามเนื้อในขณะนั่งในขณะนอนได้นะครับเพราะมันมีท่าการบริหารขาอยู่เพราะถ้าขากลับมาแข็งแรงเมื่อไหร่ก็คือส่วนต่างๆมันก็จะดีด้วยก้าวเดินได้อะไรได้นี่คือการออกกำลังกายที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วครับสำหรับคนวัย80ขอให้เดินได้แล้วส่วนใหญ่นี่ก็คือพอเราจะรู้ว่าเราอยากรู้ว่าเราเจ็บป่วยไหมเราแก่ไหมหรืออะไรไหมเนี่ยก็คือท่าเดินของคนที่แก่แล้วก็เจ็บป่วยเนี่ยคือก้าวสั้นฐานกว้างคือฐานระหว่างขาซ้ายกับขาขวาจะกว้างขึ้นไม่ได้ตรงเหมือนแบบแนวหัวไหล่ละแต่มันจะกว้างขึ้นและก้าวสั้นเพราะว่าเรากลัวล้มมาคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองอายุยืนยาวไม่ใช่แต่คุณนะครับทั้งครอบครัวรวมถึงเพื่อนฝูงญาติมิตรญาติสนิทมิตรสหายที่ท่านรักก็ขอให้มีความสุขความร่ำรวยกันทุกคนเลยป่ะโอ๊ยเดี๋ยวก่อนนะมีขี้หูอะไรอยู่ตรงนี้ออกไปแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูขี้หูรวมๆนะว่าเยอะขนาดไหนดูสิเห็นไหมเยอะมากเลยว้าว